สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารเกาหลีที่แบบเกาหลีสุดๆมาฝากกันเลยนั่นก็คือเมนูต๊อกโบกิค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะถ้าใครเคยไปเกาหลีใช่ไหมเราก็จะเห็นเมนูนี้แบบอยู่ตามเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดก็จะมีถาดนึงแล้วก็จะมีต๊อกโบกิอยู่ในนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาทำเองที่บ้านกันดูถ้าใครอยากทำเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำต๊อกโบกีกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะแป้งต๊อกค่ะเบคอนหอมใหญ่สไลด์แครอทคอนไซรัปค่ะหรือว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดน้ำมันงาน้ำส้มสายชูหมักข้าวโชยุค่ะน้ำเปล่าซอสพริกโคชูจังพริกป่นเกาหลีต้นหอมค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะอันนี้เราก็มาทำเมนูต๊อกโบกีกันนะคะถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยต้องเห็นเมนูนี้แน่นอนที่เขาจะขายอยู่ตามสตรีทฟู้ดใช่ไหมจะมีแบบเยอะมากเลยถ้าใครเคยไปเกาหลีเนาะอันนี้เรามาลองทำเองดูง่ายๆนำกระทะนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยตั้งไฟใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะผัดคู่กับเบคอนสำหรับตัวเนื้อสัตว์นะคะจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะเป็นลูกชิ้นปลาแบบญี่ปุ่นก็ได้ที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นวงรูปที่เวลาเราไปกินราเมงเขาใส่ลูกชิ้นปลาแบบนั้นมาให้ก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบเลยผัดให้หอมใหญ่กับเบคอนสุกนะคะเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวแครอทตามลงไปให้ผักให้ดูแบบมีสีสันหน่อยหรือว่าถ้าหากใครไม่ชอบทานผักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะอันนี้สามารถสับกระเทียมเพิ่มลงไปได้นะคะใส่แครอทลงไปหั่นแบบไหนได้ตามสะดวกเลยค่ะเอาไปหน่อยปรุงรสค่ะด้วยซอสโคชูจังสำหรับตัวซอสโคชูจังนะคะเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายนะตามซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบใหญ่ๆก็จะมีขายอยู่ที่เป็นกระป๋องแล้วก็ซอสถั่วเหลืองเกาหลีค่ะคอนไซรัปถ้าหากที่บ้านใครไม่มีตัวนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายก็แทนก็ได้นะคะน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวกล้องค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าหน่อยนึงอันนี้น้ำมันก็จะแบบนองๆหน่อยนะอันนี้แล้วก็ใส่ตัวพริกป่นเกาหลีลงไปค่ะอันนี้จะช่วยเพิ่มสีนะแต่ถ้าหากใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแต่ถ้าหากชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆหน่อยแล้วก็ตามด้วยแป้งต๊อกค่ะเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อง่ายแล้วเหมือนกันสำหรับตัวแป้งต๊อกโบกีนะคะให้เข้ากันใส่น้ำลงไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวตอนเนี่ยเราจะต้มไปเรื่อยๆให้แป้งมันนิ่มขึ้นนะคะอันนี้แป้งมันยังแข็งอยู่เดี๋ยวพอมันดูดน้ำอุ้มน้ำเนี่ยมันก็จะนุ่มๆหนึบๆตอนเราทานแล้วก็น้ำเนี่ยมันก็จะข้นมากขึ้นด้วยค่ะโอเคเดี๋ยวพอน้ำเริ่มข้นขึ้นเนี่ยแล้วก็แป้งเริ่มนิ่มขึ้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันโอเคค่ะตอนนี้น้ำก็เริ่มข้นแล้วนะเห็นป่ะนี่แบบนี้เพราะว่าตัวแป้งต๊อกเนี่ยมันเริ่มนิ่มแล้วก็แบบแป้งมันออกมามันเลยทำให้น้ำข้นขึ้นค่ะแล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวต้นหอมลงไปแล้วก็น้ำมันงาค่ะเพิ่มความหอมแค่นี้เองง่ายๆแบบต๊อกโบกีแบบโฮมเมดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวแนนขอไปจัดจานเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะตอนนี้แนนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายๆแบบนี้เลยทีนี้เราก็โรยด้วยต้นหอมซอยหน่อยก็ได้ค่ะให้แค่สีตัดกันเฉยๆนี่ต๊อกโบกีแบบโฮมเมดง่ายๆแบบนี้ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะจะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ